สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆคนเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้เป็นวันซันเดย์ซึ่งตอนเช้าที่อเมริกาก็คงตอนกลางคืนที่เมืองไทยนะคะวันนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าการมีเพื่อนเยอะกับการที่ไม่มีเพื่อนเลยหรือว่ามีเพื่อนไม่กี่คนข้อไหนดีซึ่งพี่ติ๋มตอบได้ว่ามันดีทุกข้อนะคะถ้าเผื่อเราเจอเพื่อนที่เขาดีกับเรารักและจริงใจกับเรามันก็ดีค่ะสำหรับบางคนอาจจะโชคดีมีเพื่อนเยอะแล้วมีเพื่อนที่รักห่วงใยดูแลเราตลอดเวลาเรามีทุกเรื่องกุ้มใจจะอยู่คอยปลอบใจมันก็มีค่ะแต่อย่างพี่ติ๋มเป็นดวงที่ว่าจะหาเพื่อนที่ว่ารักเราจริงๆน่ะยากมากค่ะแทบจะไม่มีเลยเอาว่าไม่มีเลยซะจะดีกว่าค่ะซึ่งอันนี้เราคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเวรกรรมของเราก็ได้เนาะเราก็เลยต้องยอมรับเพราะฉะนั้นพี่ติ๋มก็เลยไม่ค่อยจะมีเพื่อนเยอะเพราะว่าเรารู้ว่าเขาไม่ชอบเราสาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าบางทีเราพูดตรงเกินไปบางครั้งเราพูดออกมาเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับบางครั้งพูดออกมาโดยที่สมองเรายังไม่คิดเลยค่ะพูดออกมาก่อนซึ่งบางคนเขารับไม่ได้แต่พูดตรงๆว่าเราก็ไม่ได้คิดจะพูดให้เขาเจ็บปวดอะไรนะคะแต่บางทีปากมันเร็วคือว่าคิดยังไงเราพูดออกมาอย่างนั้นซึ่งคนส่วนมากจะไม่ชอบนะคะเพราะฉะนั้นน้องๆฟังไว้เลยนะคะที่บางคนชอบว่าอุ้ยมีอะไรพูดกันตรงๆอย่าไปเชื่อค่ะเพราะทุกคนรับความจริงๆไม่ได้รับความจริงไม่ได้จะโกรธถ้าเราพูดความจริงเขาก็จะบอกว่ารู้ว่าพูดความจริงแล้วมันเจ็บพูดทำไมพูดอ้อมค้อมพูดอะไรจะเป็นไปแบบนั้นมากกว่าซึ่งพี่ติ๋มก็เรียนมาแล้วก็ประสบการณ์ที่เจอมาไม่ใช่ว่าครั้งเดียวค่ะเจอเยอะเยอะจนเขาเกลียดจนทุกวันนี้ไม่มีใครคบเลยค่ะไม่มีจริงไม่มีเพื่อนนอกจากสามีกับนกกับหมูกับหมากับแมวแค่นั้นที่อยู่เป็นเพื่อนเราซึ่งถามว่าเราแฮปปี้ไหมบอกว่าแฮปปี้ค่ะเพราะว่าถ้าเรามีเพื่อนแต่เพื่อนเราน่ะเป็นที่พึ่งทางใจไม่ได้หรืออะไรไม่ได้สักอย่างแม้กระทั่งให้ความจริงใจกับเราก็ไม่มีพี่ติ๋มขอไม่มีดีกว่าค่ะขออยู่คนเดียวเพราะว่ามีเพื่อนหรืออยู่คนเดียวก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าเวลาเราปวดเจ็บปวดเราทุกข์อะไรอย่างนี้เขาก็ไม่ได้มานั่งรับฟังถึงเข้ามารับฟังผลสุดท้ายเขาก็เอาเราไปนินทาเพราะฉะนั้นพี่ติ๋มเลือกว่าไม่มีเพื่อนถ้าเลือกได้นะคะขอมีสักคนสองคนพอค่ะเพราะว่าถ้ามีเยอะเพื่อนของเราแต่ละคนเขาก็ต้องมี best friend ซึ่ง best friend เขาก็มี best friend มันจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆซึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดอะไรออกไปมันก็จะต่อไปผลสุดท้ายมันก็ไม่มีผลดีอะไรเพราะฉะนั้นพี่ติ๋มก็เลยว่าไม่มีดีกว่ากูคบผัวมีอะไรคุยกับผัวนี่แหละซึ่งมันเป็นการดีที่สุดค่ะเพราะว่าเวลาพี่ติ๋มมีปัญหาแล้วก็คุยกับสามีนางก็ไม่เคยไปพูดต่อค่ะคือสามีจะรับฟังและแก้ปัญหาให้เราและช่วยเราเต็มที่เราก็เลยว่าเรามีอะไรคุยกับสามีดีที่สุดซึ่งทุกวันนี้ไม่มีเพื่อนเลยค่ะไม่มีเลยจริงๆจะไปไหนก็ไปกับสามีสองคนซึ่งเวลาเพื่อนๆเห็นสามีพี่ติ๋มก็เห็นพี่ติ๋มอยู่กับสามีแค่นั้นค่ะแต่บางคนนะคะเขาโชคดีเรื่องเพื่อนพี่ติ๋มก็เขาก็โชคดีเนาะบางครั้งเราก็ว่าทำไมเขาเกิดมาโชคดีจังที่ว่ามีเพื่อนรักแล้วเป็นห่วงเป็นใยคบกันได้นานซึ่งที่อเมริกานี่หายากมากค่ะว่าคุณมีเพื่อนดีซึ่งจะน้อยมากค่ะถึงคุณมีเพื่อนดีผลสุดท้ายเขาก็นินทากันอยู่ดีซึ่งพี่ติ๋มก็เห็นตัวอย่างหลายๆมาเยอะแล้วค่ะเด็กๆรุ่นน้องเขาคบกันผลสุดท้ายก็นินทากันพอเจอหน้ากันอุ้ยรักนะกอดกันคิสกันอย่างนี้ว่าอุ้ยคิดถึงอย่างนั้นอย่างนี้แต่พอรับหลังไปเขาก็นินทาเราเหมือนเดิมซึ่งถ้าน้องคนไหนเจอเพื่อนที่ดีที่ว่าอ่า แคร์เราแล้วก็จริงใจกับเราดีกับเราเสมอเวลาเรามีปัญหาช่วยแก้ปัญหาถ้าน้องๆเจอคนแบบนั้นเก็บไว้ให้ดีๆนะคะอย่าปล่อยไปเพราะว่าการมีเพื่อนที่ดีๆนี่หายากมากในโลกนี้ยิ่งสมัยนี้นี่แทบจะไม่มีเลยน้องๆคนไหนมี
คอมเมนต์หรือว่ามีเพื่อนดีๆอยากจะแชร์ประสบการณ์ก็เขียนมาได้นะคะก็คอมเมนต์มาได้นะคะซึ่งอ่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะนอกจากคุยกันเรื่องเพื่อนเนาะเพราะว่าถามว่าพี่ติ๋มเคยเจ็บเรื่องเพื่อนมาไหมก็เจ็บนะคะเจ็บที่ว่าบางครั้งเราดีกับเขาแต่ความดีของเราน่ะเขาไม่เคยมองเห็นเลยคือว่าเหมือนเราไม่มีคุณค่าอะไรเลยทั้งที่ว่าบางครั้งเราเต็มที่กับเขาซึ่งพี่ติ๋มก็เลยต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นเวรกรรมของเราก็ได้ถามว่าโกรธไหมไม่โกรธนะคะเพียงแต่น้อยใจที่ว่าเฮ้ยเวลา you need help you ต้องการความช่วยเหลือไอช่วยเหลืออยู่แต่พอ you หายทุกข์ยูกลับไม่เคยเห็นความดีของเราเลยอันนี้ไม่โกรธค่ะเพียงแต่น้อยใจซึ่งพี่ติ๋มก็ถึงขั้นที่ว่าต้องยอมรับแล้วเนาะว่าดวงเราเป็นอย่างนี้ดวงเราเกิดมาอาจจะไม่เจอคนที่ว่าจริงใจด้วยเพราะฉะนั้นพี่ติ๋มเลยตัดปัญหาไม่มีเพื่อนเลยจะดีกว่าซึ่งน้องๆถามว่ามีความสุขไหมบอกว่ามีความสุขมากค่ะเพราะว่าบางครั้งเรามีเพื่อนนี่เมื่อก่อนเรามีเพื่อนนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยซึ่งเพื่อนก็โทรมาคุยมานินทาคนนั้นคนนี้ให้เราฟังบางครั้งเราก็เอนจอยนินทาไปด้วยแล้วก็เผลอไปแล้วพูดคือว่าเราพูดความเห็นของเราแต่ปรากฏว่าความเห็นของเราน่ะกลายเป็นว่าคนที่ถูกนินทานะรู้เรื่องว่าเราพูดซึ่งคนที่ไปพูดต่อไม่ได้โดนโกรธนะคะคนที่โดนโกรธคือพี่ติ๋มซึ่งเราก็เลยว่าเนาะเพราะฉะนั้นดีที่สุดแล้วที่ไม่มีเพื่อนเพราะว่าไม่มีเพื่อนไม่ได้ยินเรื่องไม่ได้ยินข่าวใครทั้งนั้นไม่ได้ยินเรื่องใครทั้งนั้นก็สบายใจดีค่ะเอาละค่ะน้องๆหัวข้อวันนี้ก็มีอยู่แค่นี้ที่จริงเนี่ยเมื่อคืนนี้คิดทั้งคืนนะคะว่าจะพูดยังไงดีเพราะว่าพอจะพูดจริงๆบางครั้งมันลืมไปหมดเลยค่ะน้องๆว่าที่จริงมีอยากจะพูดเยอะกว่านี้นะคะแต่ลืมค่ะพอเปิดจะรีคอร์ดทีใดจะไอ้นั่นทีไรจำไม่ได้ค่ะเขินจริงๆค่ะแต่ทุกวันนี้ยังรู้สึกว่ายังดีขึ้นกว่าเก่าเยอะนะคะนี่เป็นไงคะน้องๆยังไงก็คอมเมนต์มานะคะ Good night ค่ะ